สวัสดีชาวนินจาด้วยนะฮะตอนนี้กับผมมามีรานะก็วันนี้ว่างนะครับก็จะไปน้ำตกห้วยบัวตองอะไรสักอย่างนะ เมื่อกี้ผมว่าจะแวะไปกินข้าวนะฮะร้านปิดก็อันนั้นนะครับบ้านผมก็จะขี่จากแม่แตงไปนะครับ อันนี้ผมก็จับชีพเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่มีคลิปลงเนาะก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็อยากจะหาเวลาว่างไปเที่ยวอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็มันไม่ไกลด้วยนะครับ ก็น้ำมันในถังตอนนี้ผมมีประมาณวิ่งได้อีกประมาณ100 โลนะครับอันนี้ไม่ได้เปิด GPS ด้วยนะฮะก็ใช้ความจำเอานะครับจากที่เคยไปประมาณ2 รอบแล้วแต่ว่าอันนั้นไปด้วยไปกับคนทางบ้านนะครับไปด้วยรถกระบะนะครับขี่ไวกลัวเสียงลมมันตีข้าวยังไม่กินนะไม่รู้ว่าจะแวะดีไหมนะหรือว่าจะขี่ไปเลยเพราะว่าอันนี้ตั้งใจจะขี่ไปชมบรรยากาศเลยเฉยๆนะครับระหว่างทางไปนะเพราะน้ำอะไรมาเล่นวันนี้ไปคนเดียวนะครับว่าจะพาลูกสาวไปด้วยก็มันร้อนนะ อันนี้ถุงมือยังไม่มานะครับดำหมดแล้วเนี่ยใส่ถุงมือก็เซฟได้หลายอย่างครับทั้งหินทั้งอะไรนะครับเกิดอุบัติเหตุเซฟความแสบด้วยพอดีมันนิ้วมันขาดแล้วเก็บไว้แล้วผ่านหน้าฝนมาลามันขึ้นนะฮะ น้ำมันเดี๋ยวขากลับมาค่อยเติมแล้วกันเนาะว้าวซึ่งใหม่เอกลักษณ์เขาง่ายๆที่ผมชอบนะก็สาวๆขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย นักนักเรียนเนาะส่วนใหญ่เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์กันนะฮะตอนอยู่กรุงเทพนี่น้อยถ้าไม่โซนแถวหอพักก็ถ้าโซนหอพักโซนอะไรก็นั่งนั่งวินนั่งแก๊ปกันอีกเนาะที่นี่เขาขี่ไปทำงานขี่ไปเรียนขี่นะเอาง่ายวิวดีนะครับเชียงใหม่ทุกแยกฝนตกพอดีนะตกแรงเมื่อวานคนไปเยอะหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองไปดูกันนะมีการแสงทางโค้งครับรถสวนข้างหน้าน่าจะเป็นสาวๆโอเคนะฮะแล้วก็ถึงถนนใหญ่แล้วผมไม่รู้ถนนอะไรนะ นะครับข้างหน้ามีวัดด้วย
เนี่ยฮะก็ไปตามทางนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเจอป้ายนะครับ อยู่ฝั่งขวามือแล้วขี่เข้าไปอีกนะฮะลงเขาซัดหน่อยน่าจะไปน้ำตกกันมานะวิวด้านขวานี่ภูเขานะฮะลูกใหญ่มากสวยฮะขี่รถเล่นถนนดีด้วยนะฮะก็แซงไม่ได้นะจะถึงเส้นป่าแล้วนะเส้นป่าป้าเด็กข้างหน้าโอเคนี่ก็ต้องมองขวาไว้นะฮะวิวสุดยอดจริงๆตามที่ขนส่งไปตอนสอบใบขับขี่นะฮะเส้นทึบห้ามแซง แต่ไม่มีคนเห็นก็แซงได้ก็ว่าไปนี่นะฮะเขาถึงห้ามแซงพอคิดจะแซงปุ๊บรถมาเลยถูกปะเนาะปั๊มไม่มีด้วยนะเรื่องของเรื่องขออนุญาตนะฮะทางปากพอดีดูถนนเลยสุดยอดโอ้อันนี้ไปสวนแม่งัดได้ด้วย
ตกลมแรงฝนระวังกิ่งไม้หักนะฮะเห็นไหมเนี่ยงัดเลี้ยวซ้ายน่าเสื้อไม่ได้หมดนะฮะมันไกลขนาดนี้เลยเหรอ โซนของกินนะฮะอ๋อวัดบัวทองหรือเปล่าเจอแล้วนะครับป้ายน้ำตกบัวทองดูรถนิดนึงมาถ่ายรูปสักหน่อยเหมือนหูอื้อเลยโอเคไปกันต่อเดี๋ยวนะฮะมุมมันได้รถมาอีกไปประมาณ20 โลผมไม่รู้ว่าเขามีเวลาเปิดปิดเปิดอะไรวันไหนบ้างนะแต่ว่าหน้าค่ายหน้าค่ายหน้าทางเข้าจะมีป้อมนะฮะเป็นป้อมที่ทหารแล้วก็ตอนนั้นที่มาครั้งล่าสุดตอนนู้นรู้กี่ปีแล้วเขามีการให้ลงชื่อด้วยนะครับว่าใครเข้าไปข้างในบ้างจัดไปคุณขึ้นเขามาเถอะครับแม่2 สูบเราไม่หวั่นอยู่แล้วชิลๆแล้วก็มีเรื่องอะไรนะเขาว่าจะทำ654 สูบอะไรอย่างเงี้ยนะถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะแต่ถ้าถามว่าจะซื้อไหมไม่อะฮะต้องไปตัวพันแล้วล่ะนะฮะคุณทำช้าไปมัวแต่มองทางนู้นแหกโค้งโชว์นะฮะอ๋อนั้นวัดนะครับบอกแล้วว่ามันมานานเขาขี่นะขึ้นเนินอีกแล้วโค้งมันน่าเทอย่าดีกว่านะเดี๋ยว this is a flat เดี๋ยวขวา20 โลแล้วนะฮะ
น้ำมันผมไปกำน่าจะพออยู่โอ้โหสายใครใจถึงก็เทได้นะโค้งอันตราย100 เมตรถึงด่านตรวจมีด่านเนี่ยจะให้ลงไปเซ็นชื่อหรือเปล่าไม่ต้องแล้วผมจำไม่ได้นะว่ามันมีที่จอดมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าตอนนี้หิวหมูปิ้งนี่ที่จอดจักรยานยนต์ขี่ถ่ายรูปได้ไหมนี่โอเคมีปลาด้วยน้ำใสเดี๋ยวต้องถอดโกโปรออกหน่อยแล้วมั้งเนี่ยอ๋อบรรยากาศดีครับเงียบไม่มีคนเลยอ่ะสุดยอดถ้ามาเมื่อวานคนน่าจะเยอะนะฮะตรงนั้นเป็นทั้งพูนะฮะตรงนี้จะมีน้ำตกเล่นได้นะมีไต่หน้าผาด้วยตอนนี้ผมกำลังเดินไปทางน้ำตกนะครับเดินไปทางน้ำพุโอ้โหห้ามฉี่บริเวณนี้ด้วยนะฮะปกตินี่คนเขาจะมาปูเสื่อนั่งกินกันเต็มไปหมดนะฮะนี่ผมน่าจะมาเช้าหรือว่าเป็นวันทำงานเนาะวันนี้วันจันทร์อย่าลืมพกยากันยุงมาด้วยนะครับที่นี่ยุงดุมากนี่ผมก็ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ใส่ไม้ถือนะฮะอันนี้ผมถือกล้องโดยตรงเลยจะใส่หมวกเดินก็คนมอง นี่นะเนี่ยฮะกำลังเดินขึ้นเหนื่อยมากนะครับแต่ว่าระยะทางกับวิวที่มาโอเคนะครับแต่อย่างว่าผมอยู่แม่แตงเนาะมันไม่ไกลเท่าไหร่นะ20 โลเมื่อกี้เดี๋ยวผมก็ลืมจับมันมาเนาะว่าแต่มันเฉลี่ยก็หลายคลิปแล้วผมก็ทำแล้วเนาะน้ำมันเฉลี่ยมันกี่กิโลต่อลิตรอะนะครับตอนนี้ก็25.2 โลต่อลิตรที่ผมขี่ไปบ่อยนะก็อยู่ที่น้ำหนักมือนะครับว่าถึงแล้วนะฮะเดินเข้าไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก็กี่ถึงแล้วน้ำมันนะครับแล้วก็แต่ว่า2 วันที่ผ่านมานี้
ปั๊มแถวบ้านยังไม่มี95นะครับหมดผมเติม91มาความรู้สึกผมเหมือนแบบว่า91เหมือนมันระเหยไวกว่านะ เหมือนมันหมดไวอะนะครับแต่อัตราการเร่งอะไรแทบไม่ต่าง95นะแต่ว่าถ้าผมความสบายใจของผมเติม95มากกว่านะครับโอเควิวนะเสียงจักรจั่นไม่มีไม้เดินถือก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยชมบรรยากาศส่วนใหญ่หลักๆคนน่าจะมาน้ำตกกันมากกว่านะฮะมาเล่นน้ำตรงนู้นฮะมันจะเป็นบ่อน้ำผุดขึ้นมานะฮะแล้วสีสวยๆลองเดินไปดูตั้งแต่มาเที่ยวที่นี่เดินมารอบที่2เองนะฮะมาประมาณ 3-4 ครั้งถือว่าเรียกเหงื่อใช้ได้นะครับมีคนมาดูอยู่นะถ่ายแบบลองเทคเลยนะผมไม่รู้จะไปตัดยังไงด้วยเนี่ย ห้ามลงด้วยนะครับอันตรายสีก็ไม่กล้าลงเหมือนกันนะมีศาลเจ้าที่ด้วยนี่นะสีแอมน่ากลัวนะตู้บริจาคด้วยอันนี้คือบรรยากาศของน้ำพุนะฮะก็มีเนื้อที่ประมาณนี้นะครับน้ำพุ7 สีโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินกลับแล้วนะฮะเดี๋ยวไปที่รถเลยอันนี้เราเดินลงไปนะครับดูน้ำตกเนาะตอนแรกผมว่าจะไม่ลงนะแต่ไหนๆก็มาแล้วนะครับ อันนี้ผมเอากล้องใส่หมวกไปแล้วนะเดินถืออุ้มหมวกลงมาด้วยนะนี่ฮะเดินลงบันไดนะครับก็เทสกันสั่นโกโปร6 เงียบดีครับมาตอนนี้ก็ถือว่าคนไม่มีอ่ะโอ้โหลงดีไหมเนี่ยมันจะมีลงไปชั้นข้างล่างอีกนะครับไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้นนะ3หรือเปล่าผมถ้ามาปกติเนี่ยจะมาถึงแค่ชั้น2เนี่ยครับแล้วก็ไต่ขึ้นนะหาไปนะครับไต่ขึ้นไปมันเดินขึ้นได้นะฮะมีเชือกพร้อมเริ่มขี้เกียจแล้วไม่อยากเดินลงแล้วเนี่ย เอาหน่อยนะฮะเก็บภาพบรรยากาศใส่หมวกเดินลงได้ไหมเนี่ยมีข้าวด้วยครับเรื่องก่อนจากบ้านมาไม่ได้กินข้าวก่อนก็ถือว่าใครหลบความวุ่นวายนะฮะในเมืองก็มาเที่ยวนั่งชิลที่นี่ได้นะฮะมีร้านข้าว
หรือว่าเหมารถมานะฮะแล้วก็เอาเสื่อเอาเตามาทำอะไรกินนะนั่งฟังเสียงน้ำตกนะครับต้องสั่นมากไหมเนี่ย เนี่ยฮะมันจะมีทางลงไปอีกนะครับแต่ผมไม่ลงนะ โอเคฝรั่งเขาก็เดินลงมานะฮะอุ้ยปกติตอนนั้นมาแบบคนเยอะมากนะฮะคนเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลยวันนี้มาไม่เจอคนเลยเงียบดีก็เหมือนคิดถูกนะ หรือเปล่านี่นะฮะระวังงูด้วยมีงูด้วยนะนี่นะฮะบริเวณชั้น2ขอถ่ายรูปก่อนนะฮะอันนี้ผมก็กำลังจะกลับแล้วโหเดินขึ้นมาเหนื่อยมากโหเหนื่อยจริงอันนี้เดี๋ยวผมว่าจะลองเอารถไปจอดถ่ายหน้าป้ายนะครับก็ขามานะครับ20 โลนะครับเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะรอรีดูเนาะแล้วก็น้ำมันเนี่ยของผมมันวิ่งได้25 โลลิตรนะครับถ้ารีไปผมว่าก็น่าจะเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขับให้มันเปลืองมากเนาะอันนี้เดี๋ยวเป็นรวมไว้เดี๋ยวผมเอาขากลับอย่างเดียวเลยแล้วกันเนาะโอเคนะได้เวลากลับหิวข้าวโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปถึงบ้านอีกทีนะเพราะว่าขากลับมันก็เส้นทางเดิมนะก็ใครอยู่เชียงใหม่นะครับก็แวะมาเที่ยวได้นะน้ำตกแม่ตะมานนะเมื่อกี้เกือบแหกโค้งออกคลิปซะละนี่ค่อยๆขี่เด้อ คอแห้งเลยอ่ะเดินขึ้นมาเจอหินเจอกรวดสีแดงอย่างนี้เฮนรี่ผมนี่จะรอดเปล่าของผมละโซ่2นะครับ เปลี่ยนตอน18,000-19,000นะฮะสักอย่างตอนนี้ก็ผมว่าหนึบดีนะยังโอเคอยู่ก็ทีนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมก็ผมก็มาถ่ายเส้นทางเหมือนมาขี่รถเล่นมากกว่านะครับไม่ตั้งใจมาเล่นน้ำมาคนเดียวเล่นกับใคร นะแต่ถ้าแบบมาเป็นแก๊งแล้วมาเล่นน้ำด้วยน่าถ่ายตอนเล็กเหมือนกันผมว่ามันธรรมดาโอเคนะสำหรับใครที่จะมาคนมันเงียบดี
แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นโซนข้างในอ่ะที่เขากั้นตาข่ายเมื่อก่อนมันเป็นที่นั่งด้วยครับไม่รู้เขาจะสร้างอะไรเป็นร้านค้าหรือเป็นที่นั่งหรือเปล่าก็ถนนระหว่างมานี่ก็ถือว่าโอเคครับสวยนะฮะสวยงามนี่นะแต่ถ้าฝนตกก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่าต้นไผ่ล้มบ่อยมากนะครับโอ้โหดินแดงเชียวรถเพิ่งล้างเมื่อวานนะฮะล้างปุ๊บตกปั๊บดีนะฮะล้างแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหน ตอนแรกล้างก็จะถ่ายคลิปขี่มันนี่นะฮะเอารถใหม่ๆหน่อยนะโอ้ยมันแรงมันแรงเต็มชิวเลยดังแป๊ะก็กลุ่มบิ๊กไบค์นะฮะอย่ามาขี่รถเล่นนะก็มาเลยผมไม่รู้ทางนี้ไปไหนต่อนะ โอเคกลับบ้านกินข้าวดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วก็ไปโผล่อีกทีตรงแถวบ้านเลยแล้วกันเนาะก็สรุปเลยแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวมาสรุปกันว่าไปกลับทั้งหมดกิโลนะครับโอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะฮะก็ขามา20โลไปกลับก็ประมาณ40โลนะครับโอเคทีนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ41โลน้ำมันนะ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ